ฮัลโหลตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็เราเข้ามาที่นี่วันนี้ก็เพราะว่าเราจะมาพาทุกคนไปดูรถไฟสายใหม่ที่เพิ่งเปิดก็คืออลิซาเบธไลน์มันจะสำคัญยังไงก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวันนี้เราก็อยู่กับปัทวีเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถไฟคนหนึ่งที่เรารู้จักเขาจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมอลิซาเบธไลน์ถึงมีความสำคัญแล้วว่าเปิดช่วงนี้เนี่ยแบบมันเป็นยังไงบ้างมายังไงนะคะก็คือรถไฟสายอลิซาเบธไลน์นะคะก็เปิดเมื่อวานเป็นครั้งแรกแพดดิงตันถึงแอบบี้วูดแล้วก็คือวันที่24พฤษภาคม2022นะคะแล้วก็พิธีเปิดมีก่อนหน้านั้นประมาณสัปดาห์หนึ่งโดยแบบควีนอลิซาเบธเนี่ยเขาก็มาเปิดเองเลยที่เปิดที่สถานีแพดดิงตันแห่งนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่าตรงไหนที่เขาเปิดนะคะแล้วก็มันจะเป็นรถไฟวิ่งจากตะวันออกไปถึงตะวันตกของลอนดอนนะมาดูในแผนที่กันโอเคอันนี้ก็คือเป็นทุกแบบทั้งหมดของลอนดอนนะอลิซาเบธไลน์เนี่ยก็จะเป็นสายสีม่วงที่ใช้ชื่อว่าอลิซาเบธเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการให้เกียรติกับพระราชินีอลิซาเบธที่ 2ที่เขาจะครองราชย์ครบ70 ปีในปีนี้ด้วยสถานีเริ่มที่อันแรกที่รีดดิ้งนะคะเป็นเมืองรีดดิ้งเลยนะก็คืออยู่โซนไกลๆออกไปเลยแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เชนฟิลด์ตรงนี้เลยก็คือเป็นรถไฟที่จะเชื่อมตะวันออกกับตะวันตกของลอนดอนก็มีกิ่งสาขาแยกมาที่ฮีทโรว์แล้วก็ฝั่งตะวันออกก็จะมีสายที่แยกไปทางแอบบี้วูดด้วยแอบบี้วูดโอเคที่กำลังจะไปก็คือเป็นส่วนต่อขยายของสถานีแพดดิงตันเดิมนะคะเพื่อเป็นอลิซาเบธไลน์ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ว่าบางอันยังต้องขึ้นที่สถานีเก่าอยู่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตจะมาขึ้นตรงนี้หมดเลยว้าวสวยงามมากสีม่วงคือนี่คือเป็นจุดที่เขามาทดลองใช้ระบบวันที่เขามาเปิดเครื่องด้วยนะคะแล้วเนี่ยรอบๆก็คืออลิซาเบธไลน์แต่ว่าสถานีมันใหม่มากมันเพิ่งเปิดเมื่อวานนะเจ้าหน้าที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกอยู่ตรงนั้นว่าแบบไปทางไหนอย่างไรอันนี้เป็นออยสเตอร์การ์ดที่แบบว่าสำหรับอลิซาเบธไลน์นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นบัตรของออยสเตอร์การ์ดก็คือเป็นบัตรที่ใช้โดยสารภายในลอนดอนเนี้ยค่ะบัตรนี้เป็นลายพิเศษออกมาเป็น limited edition เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดรถไฟสายใหม่อลิซาเบธไลน์ก็สามารถมากดได้มีที่สถานีที่มีอลิซาเบธไลน์วิ่งผ่านแล้วก็สถานีในโซนหนึ่งนะคะคือตอนนี้เซอร์วิสยังแยกกันอยู่คือต้องเปลี่ยนขบวนรถแล้วก็เปลี่ยนทางชลาแต่ว่าอนาคตรถไฟของอลิซาเบธไลน์ที่แพดดิงตันจะขึ้นที่นี่หมดเลยก็คือขึ้นที่นี่ที่ตรงสถานีที่สร้างใหม่ส่วนที่สร้างใหม่โอเค ร
รถไฟยาว 205 เมตรสำหรับอลิซาเบธไลน์นะนี่ก็จะเป็นสถานีที่อลิซาเบธไลน์ผ่านจากแพดดิงตันนะคะ รถไฟวิ่งทุก5 นาทีนะครับ ทุก 5 นาทีออกจากสถานีแพดดิงตันออกมาจาก แพดดิงตันกับโรบินวูดมีความถี่5 นาที โอเค ทั้งสองทิศทาง ป้ายต่างๆก็คือดูใหม่มาก รถไฟของลอนดอนนะคะ ที่เรานั่งมาเมื่อกี้จากอูสตันมาสถานีแพดดิงตันในนั้นก็สายนั้นก็คือเก่ามากแบบ 150 ปีเนาะ 150 กว่าปี แล้วอันเนี้ยคือเพิ่งเปิดใหม่ ความใหม่ ความไฮโซ ความจอดิจิตอลต่างๆ ก็จะเห็นแบบจะไม่ค่อยเห็นในสถานีอื่นเพราะว่าเขามีแบบระบบเครือข่ายใต้แบบยังไงเดียระบบขนส่งนี้มานานแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเก่าๆหน่อยแต่อันเนี้ยจะใหม่มากเลยจะเห็นว่าแบบทุกอย่างดูใหม่มากปีหน้าเซสชันแรก ของลอนดอนอันเดอร์กราว ของ Underground จะครบ 160 ปีอะค่ะเซสชันแรกนี่คือจากไหนถึงไหน แพดดิงตันถึงฟาริงตันอันนี้ไม่ใช่อันเดอร์เราไม่ใช่ลอนดอนอันเดอร์กราวเป็น part of national rail คือลอนดอนเป็นเมืองที่มีการสร้างทางรถไฟใต้ดินมาอย่างยาวนานก็คือทางรถไฟใต้ดินสายแรก ก็คืออายุจะเกือบ160 ปีแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เป็นศตวรรษของเป็นทางรถไฟแห่งศตวรรษที่ 21 เป็นดิจิทัลเรลเวย์ก็คือลอนดอนก็ยังเป็นผู้นำในด้านนี้อยู่ ก็มี Wi-Fi ด้วยสถานีแล้วก็บนรถไฟ โหสมกับเป็นสถานียุคดิจิทัลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นรถอลิซาเบธไลน์จากแพดดิงตันไปท็อตแนมคอร์ดโรนี่จากตามนี้นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยสถานีลองกลางบอนสตรีทยังไม่เปิดให้บริการจ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน คนโล่งมากๆเบาะนี่ก็เป็นสีสำหรับอลิซาเบธไลน์นะคะ Next station, Tottenham Court Road. ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีท็อตแนมคอร์ดโรดซึ่งถ้าเรามองลงไปก็จะเห็นว่าสถานีมันโค้งอย่างนี้มันไม่ได้ตรงๆซึ่งก็เป็นสถานีโค้งอันเดียวของสายอลิซาเบธไลน์ที่เปิดใหม่นี้นะคะ ก็คือระหว่างการก่อสร้างสถานีการขุดอุโมงค์ต้องหลบอุโมงค์เดิมหรือโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่เคยมีอยู่จนมีการเรียกว่าการสร้างสถานีคือเหมือนกับการสนเข็มต้องผ่านอุโมงค์อื่นๆแบบพอดีไม่ให้ไปชน เนื่องจากว่ารถไฟยาว 200 เมตร ประมาณ 200 เมตรนะครับดังนั้นทางชานชาลาก็เลยยาวมากสุดทางฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งเลยไกลยังพอสมควรทางออกของหลายสถานีเลยมี2ทางดังนั้นต้องดูดีๆว่าจะออกทางออกไหนเพราะว่าพอขึ้นไปบนผิวดินแล้วอาจจะอยู่ห่างกันพอสมควรเลยปกติแล้วตามหลักการเรื่องการทำป้ายบอกทางครับป้ายทางออกจะไม่บอกข้อมูลละเอียดขนาดนี้ อ๋อ เพราะว่าอยากให้คนผู้โดยสารออกจากพื้นที่ชานชาลาให้เร็วที่สุด แล้วไปตัดสินใจตรงทางเดินส่วนอื่นของสถานี แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่และสถานีนี้ก็คือหนึ่งในนั้นเนื่องจากสถานีนี้ทางออก2 จุดอยู่ห่างกันพอสมควรและถ้าต้องตัดสินใจตรงชั้นนี้เลยว่าจะไปออกทางไหนเพราะว่านี่เป็นจุดสุดท้ายที่จะเชื่อมระหว่าง2 ทางออกเข้าด้วยกัน ก็คือเนี่ยนะคะอยู่ป้ายบอกทางก็คืออยู่ต่อกับชานชาลาเลยคือแบบว่าคือปกติแล้วมันควรจะอยู่ชั้นบนที่แบบว่าพอเราออกจากตรงรถมาแล้วก็ขึ้นบันไดไปชั้นบนแล้วถึงจะค่อยเลือกว่าเราจะไปออกทางออกไหนแต่นี่เขาให้มาอยู่ตรงนี้เลย จะได้แบบตัดสินใจเลย ทางอิงจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือนี่คือเป็นโมเดลของสถานีจะเห็นได้ว่า
ทางออก2ทางเชื่อมแค่ที่ชั้นชานชาลาเท่านั้นไม่ได้เชื่อมที่ชั้นอื่นดังนั้นต้องรีบบอกตรงนี้ นี่เป็นประตูกั้นลมนะคะอ่ะ สิ่งนี้เรียกว่าประตูกั้นชานชาลาหรือแพลตฟอร์มสกรีนดอร์จากตอนถ้าสมมติใครจำได้เวลาขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วเวลารถไฟเข้ามาก็จะมีลมปะทะหน้าแรงมาก ใช่ เขาเรียกว่าเป็น piston effect เพราะว่ารถไฟก็เหมือนกับลูกสูบอุโมงค์เหมือนกับบอกสูบพอรถไฟวิ่งผ่านก็เหมือนกับลูกสูบดันลมแล้วลมก็เข้าหน้าเราแต่ถ้ามีประตูกั้นโลของโหลดก็จะได้ถูกควบคุมอาจจะถูกดูดไปด้วยพัดลมดูดอากาศหรืออะไรก็ตามแต่ก็จะไม่ปะทะหน้าเรานอกจากนี้ในเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นอัคคีภัยประตูนี้ก็มีประโยชน์ในการควบคุมโฟลว์ของอากาศได้ด้วยส่วนประโยชน์เพิ่มเติมก็คือแน่นอนว่าการคนหรือสิ่งของตกลงไปในทางวิ่งคือสถานีนี้เป็นสถานีที่ใช้เทคนิคการก่อสร้างแบบเจาะหรือ mining คือจะสร้างอุโมงค์ทางวิ่งก่อนแล้วก็เจาะขยายจนเป็นสถานีแบบนี้ลักษณะที่เห็นก็คือจะเหมือนกับเป็นอุโมงค์กลมๆแบบนี้นะครับซึ่งจะต่างกับที่แพดดิงตันที่เราเพิ่งจับมานั่นจะเป็นสถานีแบบกล่องคือจะฝังแผ่นเหล็กหรืออัดคอนกรีตลงไปแล้วก็ขุดดินขึ้นมาจนเป็นรูปร่างแบบกล่องนี่จะเห็นว่าแบบก็เป็นอุโมงค์วงเต็มไปหมดเลยนะคะ ทางเดินไปที่แพลตฟอร์มก็ต่างที่ชานชาลาเพราะว่าเป็นแบบเจาะ การแบบสถานีก็คือยิ่งใกล้ชานชาลาจะเป็นเอกอัตลักษณ์ของโครงการแต่พอยิ่งใกล้ทางออกมากเท่าไหร่ก็จะสะท้อนเอกลักษณ์ของย่านที่สถานีตั้งอยู่มากขึ้นเท่านั้นเป็นหลักการพื้นฐานการออกแบบสถานีที่สร้างใหม่ของอลิซาเบธไลน์นี่ก็มาสู่โถงผู้โดยสารที่คุ้นเคยของคอนแนนพอร์ตโรดเปลี่ยนเส้นทางไปเซ็นทรัลแล้วก็นอร์เทิร์นไลน์วันนี้ก็ต้องขอบคุณปัทวีด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราวันนี้โอเคไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบ๊ายบาย So, as we approach Paddington Station, there we have it, 29 minutes, and we went to Paddington. Who would have thought it? I'd just like to thank you all for being my first set of passengers that I've conveyed through the central section. If anyone is going up to main station concourse, say hi to Paddington Bear. I believe he's now moved and is by the pasty shop, naughty Paddington Bear. And for those of you that are making a day of today, I do highly recommend getting off at each station because each station is different and they are just really nice at the moment. So nice and clean, nice and spacious. Make a day of it, go and visit them. But once again, thank you so much for joining me on day one of the Elizabeth line, and I hope to see most of you, if not all of you, again in the future. Thank you!